จุดสองพี่น่าจะเวิร์กเขาต่อเดี๋ยวเขาต่อ นี่ก็ถ่ายเป้าเขาจริงๆเลยถ่ายรอบตัวเลยไม่ไหวเพราะมันไม่แว่นมองไม่เห็นถ้าทางต้องไปตัดแบบแม่งเป็นแว่นแล้วมาละมุกเอามั่งไง2 รอบวน2 รอบ รอบเดียวยังหาบาลานซ์ไม่ได้เว้ย โอ้ยไม่เลยดิ ถ่ายหูกระต่ายเลยนะพี่คิมติดหูกระต่ายเลยเว้ยเฮ้ยผมที่ของแฟนมานะโต๊ะเดียวจบ34.69